เทสค่ะสวัสดีน้องๆทุกคนนะคะไม่มีใครแก่เท่าพี่อีกแล้วนะคะก็มีเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ3 หัวข้อดูซิจะไหวไหมที่ถามว่าไหวไหมคือถามคนฟังนะคะพร้อมไหมพร้อมนานแล้วนะคะ3 เรื่องเนี่ยเมื่อกี้ทราบแล้วมีอะไรบ้างเนาะตอนนี้เนี่ยพี่อาจจะไม่สามารถลงรายละเอียดในทุกเรื่องได้อาจจะเป็นหลักการเนาะแล้วก็เอกสารเนี่ยก็จะมีให้ดาวน์โหลดนะคะเมื่อกี้มี QR code ให้แล้วนะแต่นี้จะบอกว่าการทำงานด้านการป้องกันและควบคุมการติดเชื้อเนี่ยเราใช้อะไรทำ ถามยังไงนะใช้อะไรทำเราใช้นี่ใช่ไหมใช้องค์ความรู้นะคะเราไม่ใช้ความรู้สึกเนาะหรือหลายเรื่องเราบอกว่าอย่างนี้มันน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเพราะเราคิดเอาเองว่ามันจะเป็นแต่ว่าการทำงานกับชีวิตคนเนี่ยสิ่งสำคัญมากก็คือต้องมีองค์ความรู้ที่ถูกต้องชัดเจนแล้วก็ทันสมัยนะคะหลายเรื่องที่จะพูดน้องอาจจะรู้อยู่แล้วแหละแต่เราลองมาทบทวนกันนิดนึงเนาะแล้วก็ดูที่ evidence ใหม่ๆนะคะการทำงาน IC เนี่ยมันมี3เขาเรียกอะไรนะ3ช่วงแรกไม่รู้อะไรเลยต้องหาข้อมูลพอช่วงที่2เริ่มรู้แล้วว่าปัญหาคืออะไรก็จะมาหาว่าทำไมมันถึงเกิดการติดเชื้อแล้วช่วงที่3ก็คือเอาองค์ความรู้จาก2ช่วงแรกเอามาคิดว่าเราจะทำยังไงเพื่อป้องกันการติดเชื้อซึ่งในปัจจุบันเนี่ยพวกเราก็คงจะยินคำว่า evidence based นะคะ evidence based practice guideline EBP คืออะไรก็คือการพัฒนาแนวทางที่จะปฏิบัติโดยใช้หลักฐานทางวิทยาศาสตร์หรือการศึกษาวิจัยเขาเรียกว่าหลักฐานเชิงประจักษ์นะคะเราจะมาทบทวนตรงนี้กันซึ่งเนื้อหาเนี่ยก็ในการติดเชื้อที่สำคัญในโรงพยาบาลทั่วโลกนะไม่เฉพาะในประเทศไทยก็จะมี4อย่างที่สำคัญก็คือ CLABSI Centralized Associated Bloodstream Infection การติดเชื้อในกระแสโลหิตจากการขาดสายส่วนหลอดเลือดดำส่วนกลางนะคะ WAP รู้จักดีใช่ไหม WAP ปอดอักเสบจากการใช้เครื่องช่วยหายใจนะคะแล้วก็ CAUTI การติดเชื้อที่ระบบทางเดินปัสสาวะจากการขาดสายส่วนปัสสาวะแล้วก็สุดท้ายก็คือ Surgical Site Infection เราจะไปแบบรวดเร็วนะคะใน4ไซส์นี้เนาะแล้วเรามีเวลาต่อไปก็คือโควิดสักนิดนึงแล้วก็เรื่องของเอาใจมีน้องๆมาจากจ่ายกลางด้วยก็คือเรื่องของ cleaning การจัดการเครื่องมือแพทย์เนี่ยนะคะคราวนี้นะเราเคยได้ยินคำว่า bundle ใช่ไหมคะ bundle คืออะไรมียุคนี้มันจะมีคำเนี้ย EBP CPG bundle เนาะ bundle คือกลุ่มของกิจกรรมซึ่งพิสูจน์มาแล้วจากการวิจัยว่าถ้าทำกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ร่วมกันแล้วจะทำให้สามารถลดการติดเชื้อหรือลดปัญหาในแต่ละเรื่องได้แล้วก็จะมี VAP bundle CLABSI bundle CORTI bundle MDRO bundle เนาะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยคือสิ่งที่เราจะคุยกันนะคะแต่นี้เรื่องแรก CLABSI จริงๆคือการป้องกันการติดเชื้อในกระแสโลหิตแบบปฐมภูมิกับทุติยภูมิไม่เหมือนกัน primary bloodstream กับ secondary bloodstream infection ไม่เหมือนกันนะถ้าส่วนที่เกี่ยวข้องกับการป้องกันการติดเชื้อหรือ IC เนี่ยเราจะเน้นเลยว่าป้องกันไม่ให้เชื้อเข้าสู่ร่างกายก็จะเป็น primary bloodstream infectionแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามมีการติดเชื้อที่ตำแหน่งอื่นของร่างกายมาก่อนแล้วเชื้อจากตำแหน่งนั้นมันเข้าไปในกระแสโลหิตเราเรียกการติดเชื้อนั้นว่า secondary bloodstream ซึ่งประเด็นมันอยู่ตรงที่ว่าจะรักษาการติดเชื้อตำแหน่งแรกให้หายให้เร็วที่สุดเพื่อไม่ให้เชื้อมันเข้าไปในกระแสโลหิตนะคะแต่นี้เราไม่ได้เน้นตรง secondary เรามาเน้นว่า primary จะไม่ให้มันเชื้อเข้าไปในกระแสโลหิตได้ยังไงการคาสายสวนเป็นหนทางหนึ่งนะคะเป็นหนทางที่สำคัญเลยที่ทำให้เชื้อเข้าไปในกระแสโลหิตปกติในกระแสโลหิตเรามีเชื้ออะไรคะถ้ามีเชื้อก็ไม่ปกตินะคะเนาะเพราะว่าเป็นสเตอร์ไลน์พาร์ทเนาะเป็นสเตอร์ไลน์พาร์ทนะในกระแสโลหิตเราเพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเจอเชื้อในกระแสเลือด HIV Hepatitis B C อะไรนั่นหมายความว่าเรามีปัญหาแล้วเราเป็นพาหะของเชื้อนะคะคราวนี้อันนี้เราก็มาดูว่าจะติดเชื้อเนี่ย
ทำไมถึงติดเชื้อถ้าเชื้อมันไม่สามารถเข้าไปในร่างกายได้เราก็ไม่ติดเชื้อเนาะเพราะฉะนั้นหนทางที่จะไม่ให้วิธีการเอาง่ายที่สุดเลย IC ก็คืออย่าให้เชื้อเข้าไปในร่างกายแล้วจะทำยังไงมันก็ขึ้นอยู่กับว่าตำแหน่งไหนล่ะนะคะถ้าเป็นในกระแสโลหิตพวกเราคงเห็นเนาะเชื้อเข้าไปเชื้อเข้าไปนี่อันนี้คือหลอดเลือดเชื้อก็เข้าไปจากการที่เราเอาสายสวนผ่านผิวหนังเข้าไปในหลอดเลือดถ้าสายสวนปนเปื้อนเราก็นำเชื้อเข้าไปโดยตรงนะคะถ้าผิวหนังเราทำลายเชื้อไม่ดีเราถึงแม้สายสวนจะสเตอร์ไลน์นะคะแต่ผ่านผิวหนังที่กระบวนการในการทำลายเชื้อที่ผิวหนังไม่ดีเราก็จะเอาเชื้อที่ผิวหนังเข้าไปที่ผิวหนังเรามีเชื้ออะไรคะมี skin normal flora staph epidermidis หรืออาจจะมีเชื้อตัวอื่นๆเนาะเพราะฉะนั้นนี่คือหนทางนะคะหรือว่าเราให้สารน้ำสารละลายเข้าทางหลอดเลือดแล้วเราเตรียมไม่ดีเราไม่ปฏิบัติตามหรือเรายังมีเรื่องของ aseptic technique ไม่เหมาะสมก็จะทำให้เกิดการปนเปื้อนในสารน้ำแล้วเราก็ให้เข้าไปในหลอดเลือดก็เกิดการติดเชื้อในกระแสโลหิตซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้คือการติดเชื้อโดยตรงก็เป็น primary bloodstream นะคะแต่นี้ในการป้องกันเนี่ยการติดเชื้อในกระแสโลหิตที่เกี่ยวข้องกับการใส่สายสวนนะคะไม่ว่าเราจะเรียกว่า CRBSI catheter related bloodstream infection หรือบอกว่า CLABSI ก็ตามนะคะก็มีไกด์ไลน์ซึ่งทั่วโลกก็ยอมรับ CDC ไกด์ไลน์พวกเรารู้จัก CDC ดีใช่ไหมคะเนาะ CDC ไกด์ไลน์ซึ่ง CDC ไกด์ไลน์เนี่ยฉบับล่าสุดปี 2011 ก็ยังไม่มีใหม่นั่นแสดงว่าแนวทางอันนี้ก็ยังคงใช้ได้ตราบใดที่ยังไม่มีเวอร์ชันใหม่นะคะหรือถ้าเขาจะมีเวอร์ชันใหม่เขาอาจจะบอกว่าใช้เวอร์ชันเดิมบวกกับอะไรใหม่เพิ่มเติมไปนะซึ่งเราก็ไม่พบว่ามันมีอะไรเปลี่ยนแปลงนะคะความรู้ยังนิ่งอยู่หรือเราก็จะมี APSIC Asia Pacific Society of Infection Control อันนี้ก็ในภูมิภาคเราเขาก็ทำไกด์ไลน์ออกมาฉบับหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ CLABSI โดยตรงนะคะตีพิมพ์เมื่อเดือนมีนาคม 2015 นะคะเว็บไซต์น้องๆคงเห็นแล้วถ้าอยากจะค้นคว้าเพิ่มเติมก็เข้าไปตามเว็บไซต์ที่ให้ไว้เนาะเพราะฉะนั้น CDC สรุปว่าต้องทำอะไรบ้างเพื่อป้องกันการติดเชื้อในกระแสโลหิตที่เกี่ยวข้องกับการคาสายสวนสิ่งแรกก็คือ education and training ก็คือการให้ความรู้และฝึกอบรมบุคลากรเพราะเราเชื่อว่าบุคลากรถ้ามีความรู้ที่ถูกต้องจะนำความรู้นั้นไปปฏิบัติแล้วส่งผลให้การติดเชื้อนั้นลดลงได้นะคะแต่ถ้าไม่มีความรู้ก็การปฏิบัติก็อาจจะไม่ถูกต้องเนาะเลือกแคทเตอร์ที่เหมาะสมตำแหน่งที่จะใส่สายสวนที่เหมาะสมนะคะตำแหน่งไหนไม่ควรใส่เช่น femoral veinนะคะจุกุล่าเวนอะไรแบบนี้เนาะแฮนด์ไฮยีนไม่มีใครไม่รู้จักแฮนด์ไฮยีนตอนนี้ประชาชนยังรู้จักแฮนด์ไฮยีนเลยใช่ไหมคะเรารู้จักแฮนด์ไฮยีนดีแค่ไหนคะแฮนด์ไฮยีนมีกี่แบบคะ3 แบบนั่นคล่องมากเลยใช่ไหมแล้วก็มีกี่โมเมนต์คะ5 โมเมนต์2ก่อน3หลังใช่ไหมแล้วกี่ขั้นตอนนะ7 ขั้นตอนโอ้โหอยู่ในกระแสเลือดแล้วใช่ไหมติดเข้าไปเต็มๆเลยนะคะแต่ว่าเวลาปฏิบัติเนี่ยเท่าไหร่ ไม่รู้ยังน้อยอยู่ใช่ไหมหรือตอนนี้ดีขึ้นหรือยังดีขึ้นนะมันก็ต้องมีอะไรทุกอย่างมันควรจะดีขึ้นไม่ใช่แย่ลงนะคะaseptic technique ปลอดเชื้อนะไม่ใช่ปราศจากเชื้อนะคะถ้าใช้คำว่าปราศจากเชื้อหมายความว่าอะไร sterilization ซึ่งมันไม่ถึงขั้นนั้นน่ะแค่ไม่ให้มันมีการปนเปื้อนเนาะ maximum sterile barrier ก็คือการสวมอุปกรณ์ป้องกันอย่างครบถ้วนเมื่อมีการใส่สายสวนหลอดเลือดนะคะครบถ้วนใส่อะไรบ้างล่ะตั้งแต่ศีรษะต้องถึงเท้าไหมถึงบูทไหมไม่เกี่ยวเนาะไม่เกี่ยวนะคะแล้วก็ chlorhexidine skin preparation โอ้ตอนนี้ chlorhexidine เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยจะบอกว่านางเอกหรือพระเอกดีเป็นนางเอกดีกว่าเนาะเพราะพวกเราส่วนใหญ่เป็นผู้หญิงเป็นนางเอกเนาะใช้ในช่องปากใช้ในผิวหนังใช้ในระบบทางเดินปัสสาวะใช้ได้สารพัดแต่ต้องรู้ว่าจะใช้เปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ใช้มีประจุด้วยนะคะพี่ก็ได้เรียนรู้จากอาจารย์พิสิทธิ์เนี่ยแหละนะคะว่าต้องมีเรื่องของประจุเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยเนาะ skin preparation
ต้องมีเรื่องของการดูแลบริเวณที่ใส่สายสวน catheter site dressing การทำความสะอาดร่างกายผู้ป่วย โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้ป่วยที่มีการใส่สายสวนหลอดเลือดส่วนใหญ่แล้วจะอยู่ที่ ICU ใช่ไหมช่วยเหลือตัวเองไม่ได้เราก็ต้องทำความสะอาดร่างกายให้ผู้ป่วยนะคะอย่างถูกต้องถูกวิธีเพื่อลดเชื้อที่มีอยู่แล้วก็เรื่องการที่จะตรึงสายสวนให้อยู่กับที่ไม่ให้เคลื่อนไม่ให้ขยับนะคะเขาก็เรียกว่า securement เนาะแล้วก็การเปลี่ยนเซตให้สารน้ำต่างๆรวมทั้งการประเมินความจำเป็นในการที่จะใส่สายสวนจำเป็นยิ่งนานวันก็ยิ่งมีความเสี่ยงเพราะฉะนั้นเร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ไม่ว่าจะเป็นเครื่องช่วยหายใจสายสวนปัสสาวะสายสวนหลอดเลือดจำไว้เลยจำนวนวันเพิ่มอัตราการติดเชื้อเพิ่มนะคะอันนี้คือ CDC recommendation ปี 2011 อันนี้คือประเด็นเนาะแต่ how to คงไม่สามารถวิธีการปฏิบัติแต่ละอย่างทำยังไงอาจจะไม่สามารถลงรายละเอียดได้ทั้งหมดนะคะแต่นี้ในองค์กรอื่นๆที่เกี่ยวข้องเนี่ย Institute for Healthcare Improvement หรือ IHI ซึ่งก็เป็นองค์กรทางด้านคุณภาพที่สำคัญในอเมริกาเขาก็พูดถึง Central Line Bundle ก็คือการป้องกันแคลปซี่นะคะก็ไม่ได้ต่างจาก CDC นะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่อง Hand Hygiene การใช้ Barrier การสวมอุปกรณ์ป้องกันร่างกายส่วนบุคคลการทำความสะอาดผิวหนังหลีกเลี่ยงตำแหน่งเส้นเลือดบางตำแหน่ง